สือไหมอ้วนจีเด้ออะไรเปลี่ยนเสือก่อนใส่เสือนอนอะไรทุกก่อนหน้าก่อนนะโอ้เลยไงเสื้อเขาสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนออกซาโพเดอร์ไปแล้วหายไปท่านเลยเวลาหนานะโอเคครับตอนไหนแกโซค่ะพี่น้องมาแรงเตรียมตัวหาขึ้น5 ทุ่มถึงตี 1ตี 1:50ที่นี่50ไหมครับปิดโอ้ตี 1:40 6 ทุ่ม 40เพิ่นว่าแหม่ตี 1เพิ่นเลทให้แหม่ พับไปตี2ตี1พับปิดตี 1ล่ะแต่ว่าเพิ่นเลทให้ฮอดจนว่าเฮาเล่นจนพับปิดแหม่ ตอนเรียนตัวก็6 ทุ่ม 40ตัวขึ้น5 ทุ่มตรงไหมชั่วโมงบ่รู้คือกัน พับไปตี 1ตรงเป๊ะตี 1 ครึ่งบ้านสั่นเนี่ย เฮ้ยมาเถียงมักผู้จัดการยังบ่รู้เรื่อง ผู้จัดการได้เขียนสคริปต์ผิดอยู่แม่นแต่งหน้าแล้วไปบุญนี่ แต่ว่าไหนเงี้ยโซทอนค่ะมาแรงพี่น้องมินิค่ะมีพี่แม่นมีแต้วมีกล้วยมีธนาชัยแล้วก็จีซีค่ะโอ้ยอยากเมื่อบานนี้เมื่อเร็วๆมาตอนนี้ มาตอนนี้ก็ทันนะเร็วเจ้า3 ทุ่มเคยปลูกไหมนะ ไผสิได้ปลุกไผแต่ละแต่ก็สินอนด้วยกันเนาะมันเด้อจ้าขอบคุณค่ะเรียนอยู่ตะวันแดงยโสค่ะเจ้าคืออันเขียนแคปชั่นอยู่ว่าก็เจ้าบ่เห็นน้องเต๋อติวะมาตะวันแดงยโสบ่ขึ้นติวะมันไปถามตัวอะไรแท้มันบ่เด้งขึ้นแน่นอนเลยแต่ว่าแคปชั่นว่าเตรียมตัวตะวันแดงยโสทวนแสดงว่าเมื่อคืนก็เลยขอมาถามตัวอะไร เขาเจ้าว่าปักหมุดประเด็กที่บัญชีเห็นแน่ พี่นกกับพี่นางมาหาน้องเลย เจ้า ฮะ ปักหมุดเลขที่บัญชีมาให้ออนไลน์ ปักหมุดเลขที่บัญชีมาไล่ออนไลน์ เออ ผู้ใดสิมาไล่ออนไลน์ออนใจได้เลยเด้อค่ะเด้อก ดปักหมุดไว้เลยยิ้มไว้ก่อนแล้วปักไว้20 บาท 30 บาทสมทบทุนค่าน้ำมันสำหรับ
ไปใส่ละไปใส่ละใส่อันใดเอาภาพไปไม่ใส่ละให้พวกมาลัยให้พวกมาลัยสุดๆรับมาลัยออนไลน์ออนใจนะคะทุกคน พิมพ์แบบแบบ ว่าพิมพ์แต่ว่า อ๋อเศรษฐกิจไม่ดีปากหมดเลย สวัสดีค่ะพี่นางเอกสวัสดีค่ะมากกว่าทั้งมอในวิเทลอยากไปหลายอยากไปหลายเจอกันกลางเดือนเด้อสนเทศมาเลยออนไลน์นี่สนบลาสนบลาเขียนตัวว่าดอไม่มีคนเข้าใจหรอกจ้าเอาคือว่าฉันอันตัวว่าดอทุกคนเข้าใจว่าจ้าแต่คิดพี่ว่าตัวว่าดอนี่ไม่เข้าใจเลยทีก็ได้ด้วย เข้าใจครับอันนี้เข้าใจจ้ะเข้าใจครับ ขอเลขด้วยค่ะ ขอเลขหยัง เลขหวยหรือเลขบัญชี เจอพัทยาเจอกันที่5ค่ะ พิมพ์ค่ะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากพี่นางด้วยนะคะ พี่นางขอเลขบัญชีเรา งามงามงามแบบมืดมืดเลขหวยยังบอกเลขหวยไปเที่ยวประจำมาค่ะ ยิ่งขอปักหมุดให้เจ้าเนี่ยว่าตะวันแดงเพื่อนว่าบางคนอาจจะบ่เข้าใจ ก็นี่เหรอที่เขามี บางคนอาจจะบ่เข้าใจค่ะ เพราะว่าเพิ่นอาจจะบ่แม่นแนวเขาพับค่ะอ๋อค่ะ ขอชุดคิตตี้ คุณแต้วไม่เคยให้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูส่งให้นะคะพี่สาว เงินสีพิมพ์มัน อ่ะ เลยไม่ตัด ปักแล้วมันคือบ่ขึ้นวะ เอ
เมื่อนี้น้องมีแนวเว้าให้ฟัง รักไหมรักไหม ไม่เห็นไหม ไปเลยใครเคยทำเลยถามดู บางเรามันคือบ่ขึ้น กินแล้ว ขอชุดเคอรี่ครับ พี่นั่งมีแสงพี่นั่งขอเลขแล้วมันเลย พี่นั่งไปใส่แล้วบุนี่ เดี๋ยวนะเช็คสแตนนะขึ้นแล้วจ้า เฮ็ดผมจังไดดีวะ ให้ฉันก็รอมาหอดเมื่อนี้เป็นเวลา3 ปีเห็นจะได้ เฮ็ดผมนอนเดี๋ยวเฮ็ดผมนอน ต้องใครอ่ะ อะไร ต้องมี ของกล้วย ต้องไม่เป็นของมัน ของเราก็อยู่นี่เขาก็จะใช้ของเรานี่แหละไฟอาจจะบ่ฮุงบ่แจ้งนะพี่น้องเด้อเฮ็ดผมกันพี่ตัวที่ใส่วะโทรศัพท์เฮียโทรศัพท์เฮีย ไม่ได้บ้านของตัวเอง ได้แล้ว โอ้วิน พักอยู่โรงแรมอหย่างกว่านี่ โนบิว No Bill No Bill ว่าสัน
เคโอเค ทุกคนบอกโอเคโอเคแต่ตอนนี้ยังจะเช็ดผมนะคะเช็ดผมไว้เดี๋ยวมันจะเป็นท่านเวลาการแสดงหิ้งเยือนก็มูอยู่มีงานอุดรวันที่หาด้วยค่ะเด้อหาพฤศจิกาด้วยค่ะงานอุดรพอกันแน่นอนยังเพื่อนน้องหารเด้อมันว่ามันคือน้องหารมันบอกยิงหัวฟูหัวฟู เอาปากหมดออก หาไม่เจออ่ะที่ไหนมันบ่ขึ้นของแก้วไม่ยิง เดี๋ยวบีบให้หน่อย ออกแล้วสารข้ามบ่สารข้ามเงินได้อีกเนาะ บ่มีดอก ว่ามีแล้วบ่ มีแต่ลูกหวี โอ้ขันหัว ไปจำปูนน้ำตาลนอนแล้วค่ะน้ำตาลดื้อนอนแล้วคนสวยดูยังไงก็สวยขอบคุณค่ะสวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ แม่เตียวของมาเบิ่งอะสวัสดีคุณแม่บ่ได้นอนค่ะกำลังจะไปงานค่ะ แต่ว่าใส่เสื้อนอนแต่งหน้าซื่อๆมันบ่มีเสื้อกระดุมนี่หันเรื่องหัวกำลังสินอนพะนะคันยามนอนงามปานนี้ก็โอ้ย พอสตาร์ทไว้ สตาร์ทหน้านี่ไว้ พอ3 ทุ่มครึ่งสิตื่น
เสิร์ตพระนามผู้ขวัญคิดหอดพี่หญิงครับผู้ได้บ้านไอ้วะไอ้มาคิดหอดพี่หญิงครับสวยงามครับพี่เจ้าขอบคุณครับ ขอเพลงหน่อยเด้อขอเพลงหยังครับอยากเจอคิดถึงมาก
งามเนาะขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ผมเป็นสาวน้อย ไม่ฉันต้องได้ดูหมอลำเชิญชวนเพื่อนๆขับสุขุสุขคนนะคะตอนแดงยาสูมาแรงมามวนมาพบมาพอน้ำกันมาเตยไม่ยาวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อโสดอยู่เด้อมวลหลายขอบคุณเลย จำทาได้บ่ โสดอยู่เด้อได้ไอเด้อได้ไอเด้อคิดว่าพี่เต้าครับโสดอยู่เด้อกทมถ่าสิ้นเดือนเด้อพี่น้องเด้อกทมรอสิ้นเดือนนะคะแล้วก็เป็นสิ้นเดือนกลางเดือนพฤศจิกาสันดอกกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะอันไฟอันมันเป็นไฟอยู่ในห้องตรงหน้ากระจกไหมคะมันเลยมืดอยากมืดเนี่ยจังหน่อยว่าตัวบ่ได้เอากระจกใหญ่มากก็เลยเดี๋ยวมาส่องกระจกกันในห้องแต่งหน้าเอา
โอ้ตีนี่โอ้ตาบ่ดีเนาะนึกว่ามันมืดนึกขอโทษนึกอันตาบ่ดีอีกผมวนไปผมวนไปเจบีเจ้าบ่มาหาน้องเลยเด้อเสียใจแห้งบ่ถ่ายรูปน้องๆจักรูปเรื่องถึงยัง บ่รู้กันตาเมื่อคืนนอนหลับกูคือนอนมาหลับแล้วเปิดตาเปิดตามื้อนี้เล่น5 ทุ่มค่ะถึงตี 1 ครึ่งผมยาวให้หนูไปสุดไหมไปรีนอนไต่โต๊ะเขาตื่นมาเอามาล่ำจบแล้วค่ะเห็นหน้าเห็นตาเนาะน้องอุตส่าห์ไปล่ำหอดหมองหอดบอลจังได้จังหลักหนีเมื่อนอนเห็นแต่มีเอนะคะแม่สิเบิดสวัสดีคนขี้ไล่คนขี้ไล่มาสวัสดีคนสวยโอ้ย
น้ำตาลนอนเมียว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 เกี่ยมกับมาคักเนี่ยกินยังก็ เกี่ยมนิ้วนิดนึงแหละตอนนี้ ไม่ไหวค่ะ โอ้ยเจ็บหัวปิดไมค์ก่อนบ่เร็วดอกมื้อนี้เล่นอยู่ตะวันแดงยโสค่ะ
ผมยาวๆมือสาวผม ผมไม่ได้